สนับสนุนโดยสยามดนตรียามาฮ่าจำกัดบัตรดีบัตรแห่งสิทธิประโยชน์รักษาผมร่วงผมบางศีรษะล้านศูนย์การแพทย์ธนบุรีโพล่าแบร์สตูดิโอ AJ DVD พระเอกตัวจริงเมื่อคราวที่แล้วที่ได้แนะนำความรู้เรื่องเมโลดี้ทบทวนนิดนึงว่าทำนองที่ดีจะต้องมีจุดไคลแม็กซ์ซึ่งอันนี้น้องๆคงจำกันได้วันนี้ก็จะต่อนิดนึงเรื่องของการที่จะเรียกว่าการซ่อนโน้ตการที่เราจะไปให้ถึงจุดไคลแม็กซ์จุดนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการดึงเรื่องการซ่อนไม่ให้เขาได้ยินโน้ตนั้นจนกว่าจะถึงเวลาที่เราต้องการอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาถึงว่าเป็นภาพยนตร์เนี่ยพี่ก็จะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าน้องดูหนังเรื่องฆาตกรรมสักเรื่องหนึ่งหนังเรื่องนั้นก็เขาก็จะไม่ให้เรารู้ว่าใครคือฆาตกรจนกว่าจะถึงตอนจบนะคนดูถึงจะได้เห็นหน้าฆาตกรคนนั้นและอ๋อไอ้นี่เองซึ่งเราก็เห็นเขาในการแสดงตั้งแต่ต้นเรื่องมาแต่เราไม่รู้ว่าเป็นคนนี้ในด้านดนตรีก็แบบเดียวกันเราต้องการให้คนฟังไปถึงจุดนั้นเมื่อเขาถึงไคลแม็กซ์เขาจะรู้สึกว่าโอ้โหก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการซ่อนโน้ตนะฮะพี่จะต้องแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการสกิปโน้ตก่อนถึงจะเข้าใจไปถึงการซ่อนโน้ตคืออะไรเรื่องการสกิปโน้ตคือเมโลดี้ที่ดีเนี่ยเมโลดี้เนี่ยจะประกอบด้วยเมโลดี้2แบบคือ1เมโลดี้ที่ต่อเนื่องเช่นโดเรมีฟาฟามีเรอันที่2คือโน้ตที่เราสกิปโน้ตที่สกิปเช่นโดโซเราจะไม่ได้ยินเรมีฟาใช่ไหมเราสกิปจากตัวเรตัวมีตัวฟาไปเมโลดี้ที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะทั้ง2แบบเมื่อเวลาเราสกิปโน้ตโดโซขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องจิตวิทยาที่ทำให้คนฟังอยากได้ยินทำนองข้างในนะก็คือฟามีเรคนฟังก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหายอะไรไปมีอะไรหายไปเมื่อเราสกิปขึ้นปุ๊บเนี่ยให้กลับทิศทางเมโลดี้ลงข้างล่างนะด้วยโน้ตต่อเนื่องเช่นโดโซแล้วก็ต้องต่อฟามีเรโดอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่การสกิปโน้ตที่ถูกใช้มาแล้วด้วยเป็นเพลงฮิตด้วยที่ผมกำลังร้องที่พี่กำลังร้องให้ฟังเนี่ยมันคือเพลง Star Wars ปอมปอมปีปีปีปอมปอมปีปีปีปอมปอมปีปปีปอมนี่คือการสกิปโน้ตเวลาคนได้ยินโดโซต้องการอยากได้ยินข้างในโดโซฟามีเรโดโซฟามีเรโดโซฟามีฟาเรหลักง่ายๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับPlay tonight.